เนี่ยไม่กินข้าวเหรอไม่กินข้าวลงกลับมาทั้งหมดเลยขี้เกียจไปได้ไหมตะเพ็กไงฮะตะเพ็กไปก็ท้องเอาไม้พยอมออกไม้พยอมเลือกไป
Prometo della stampa. Della stampa. Dopo lascia un po'. น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเอาน้ำตาล Ah, lei è buono. อ๋อมา มันเป็นทะเลาะกัน มาลูกมาแล้วเราก็เลี้ยงเอาหน่ะ อารมณ์ดีแล้วตะกี้คน